เคยเป็นกันไหมครับยืนมองต้นไม้ในสวนแล้วก็นึกในใจว่าเอ๊ะเนี่ยเรารดน้ำถูกเวลาหรือเปล่านะคือผมได้ยินมาเยอะมากเลยครับห้ามรดตอนกลางคืนบ้างล่ะห้ามรดตอนแดดเปรี้ยงๆบ้างแต่ข้อมูลมันก็ตีกันไปมาจนแบบงงไปหมดวันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้ให้เคลียร์ไปเลยดีกว่าครับเราไปรวบรวมข้อมูลมาให้แล้วจากหลายแหล่งเลยทั้งตำราทั้งงานวิจัยเพื่อหาคำตอบว่าไอ้เรื่องเวลาเนี่ยมันสำคัญขนาดนั้นจริงเหรอ เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะมันเต็มไปด้วยความเชื่อเก่าๆ แต่ก็มีเรื่องวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจซ่อนอยู่เยอะเลย วันนี้เราจะมาค่อยๆแกะกันไปทีละประเด็นเลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องที่ว่าทำไมถึงห้ามรดน้ำตอนกลางคืน ไปจนถึงตำนานใบไหม้ตอนรดน้ำกลางแดด แล้วก็จะไปดูด้วยว่า เอ๊ะ มันมีมุมมองอื่นที่ต่างออกไปไหม ก่อนจะสรุปกันว่าเวลาที่ดีที่สุดจริงๆ คือตอนไหน แล้วที่สำคัญนะคะ มันมีข้อยกเว้นสำหรับพืชบางชนิดที่แบบทำตัวสวนกระแสกับชาวบ้านเขาหมดเลยด้วยค่ะ โอ้โหฟังแค่นี้ก็น่าสนใจแล้วครับงั้นเรามาเริ่มกันที่กฎข้อแรกที่ผมว่าทุกคนต้องเคยได้ยินเลยห้ามรดน้ำตอนกลางคืนอันนี้เหมือนเป็นบัญญัติข้อแรกของการปลูกต้นไม้เลยทำไมเขาถึงห้ามกันจริงจังขนาดนี้ครับเรียกว่าเป็นกฎที่มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์รองรับแบบแข็งแรงมากๆเลยค่ะ หัวใจของเรื่องนี้มันอยู่ในคำว่าใบเปียกข้ามคืน ใบเปียกข้ามคืนใช่ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ พอเราสาดน้ำไปตอนกลางคืนที่ไม่มีทั้งแดดทั้งความร้อนมาช่วยเลย น้ำมันก็จะเกาะอยู่บนใบนานเป็นชั่วโมง ซึ่งสภาพแวดล้อมที่มันทั้งมืดทั้งชื้นแบบนี้ มันคือสวรรค์ของเชื้อรากับแบคทีเรียเลยค่ะ โหเหมือนเราจัดปาร์ตี้บุฟเฟ่รอบดึกให้เชื้อโรคเลยนะครับเนี่ยใช่เลยค่ะ เหมือนเปิดไนท์คลับให้เชื้อราเลย แล้วโรคที่มากับความชื้นตอนกลางคืนเนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะคะ มันร้ายแรงขนาดไหนครับก็จะมีตั้งแต่โรคราแป้งที่เราจะเห็นเป็นฝุ่นขาวๆเกาะตามใบ หรือโรคใบจุดที่ทำให้ใบเป็นด่างๆแล้วก็ร่วงไป ที่น่ากลัวสุดๆก็คือโรครากเน่าค่ะ อันนี้เกิดจากเชื้อราในดินที่ชอบมากเวลาดินแฉะนานอ๋อๆ เคยเห็นสวนกุหลาบของเพื่อน เจอปัญหาโรคจุดดำระบาดหนักมาก พอไปเช็คดูตารางสปริงเกอร์เท่านั้นละค่ะ ตั้งเวลารดน้ำไว้3 ทุ่มทุกวันเลย โอ้โหตัวอย่างชัดเจนมากเลยครับยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เอายังมีอีกเหรอครับไม่ใช่แค่เชื้อโรคที่มองไม่เห็นใช่ค่ะ ความชื้นตอนกลางคืนยังเป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดศัตรูพืชที่หากินตอนกลางคืนด้วย อืม ตัวร้ายหลักๆเลยก็คือพวกหอยทากทั้งหลายที่ชอบออกมาหาใบไม้อ่อนๆกินในอากาศเย็นๆชื้นๆแบบนี้ เหมือนปูพรมแดงเรียกให้มากินเลยสินะครับ ถูกต้องเลยค่ะ อาหารพร้อมแล้วเชิญได้เลยแบบนั้นเลย โอเคครับ เข้าใจเรื่องกลางคืนแล้ว ชัดเจนมากเลย แต่ทีนี้พอห้ามกลางคืน คนก็อาจจะคิดว่า งั้นรดตอนสว่างที่สุด แดดแรงสุดไปเลยสิ ใบจะได้แห้งไวๆ ซึ่งนั่นก็คือตอนเที่ยง แต่มันก็เป็นข้อห้ามอีกเหมือนกัน เรื่องนี้มันยังไงกันแน่ครับ คือผมเข้าใจมาตลอดเลยนะว่า ที่ห้ามรดตอนเที่ยง เพราะหยดน้ำบนใบ มันจะทำตัวเหมือนแว่นขยาย รวมแสงจนใบไหม้ อันนี้มันไม่ใช่เหรอครับนั่นเป็นภาพจำที่คนเข้าใจผิดกันเยอะมากๆเลยค่ะ อ้าวน่าสนใจมากที่หลายคนคิดแบบนั้น เพราะมันฟังดูสมเหตุสมผลมากเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ แต่ในความเป็นจริงนะคะ งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์เขาพบว่าหยดน้ำกลมๆบนใบไม้เรียบๆทั่วไปเนี่ยจุดโฟกัสของแสงมันอยู่ห่างจากผิวใบเกินไป คือมันรวมแสงได้ไม่เข้มข้นพอที่จะทำให้เนื้อเยื่อใบไหม้ได้จริงๆหรอกค่ะ จริงเหรอครับ ผมเชื่อแบบนั้นมาตลอดชีวิตเลยนะเนี่ย มีข้อยกเว้นนิดหน่อยค่ะในกรณีของใบพืชที่มีขนอ่อนอ๋อครับ ๆอย่างพวกใบฟักทองใบบวบขนพวกนี้อาจจะพยุงหยดน้ำไว้ในระยะที่พอดีจนเกิดการไหม้เป็นจุดเล็กๆได้แต่ก็เกิดยากมากแล้วก็ไม่ได้สร้างความเสียหายรุนแรงอะไรเลยค่ะโห งั้นที่ผมเคยเห็นใบเป็นรอยด่างๆหลังรดน้ำตอนเที่ยง ก็อาจจะมาจากสาเหตุอื่นเลยสิครับเนี่ย คุณกำลังจะบอกว่า อันตรายที่แท้จริงของการรดน้ำตอนเที่ยง มันไม่ใช่เรื่องที่เราเห็นบนใบ แต่เป็นเรื่องอื่นที่เรามองไม่เห็น ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะการต่อสู้ที่แท้จริงมันเกิดขึ้นใต้ดินต่างหากอันตรายข้อแรกและสำคัญที่สุดเลยก็คือ การระเหยที่สูงมากครับ ในช่วงที่แดดจัดๆอากาศร้อนๆเนี่ยน้ำที่เราอุตส่าห์รดไปอาจจะระเหยหายไปจากผิวดินได้ถึง 50-60% เลยนะคะ50-60%ใช่ค่ะก่อนที่มันจะทันซึมลงไปถึงรากด้วยซ้โห นั่นมันเหมือนเราเทน้ำทิ้งไปครึ่งหนึ่งเลยนะ ำเยอะมากค่ะแล้วอันตรายข้อที่2ที่ตามมาก็คือภาวะช็อกทางอุณหภูมิหรือ thermal shock ช็อกทางอุณหภูมิ ค่ะ
ลองนึกภาพเราออกจากห้องซาวน่ารถร้อนแล้วก็โดดลงสระน้ำเย็นจัดสิคะ โอ้โห ช็อกแน่ รากพืชก็รู้สึกแบบนั้นเลยค่ะ การราดน้ำเย็นๆลงบนดินที่ร้อนระอุ อาจจะทำให้เซลล์รากหดตัวกระทันหัน ซึ่งมันจะลดความสามารถในการดูดซึมน้ำและสารอาหารลงชั่วคราวเลย ๆ นึกภาพออกเลยครับ คงทรมานน่าดู แล้วมีอะไรอีกไหมครับ มีข้อสุดท้ายค่ะคือเรื่องรากขาดออกซิเจนค่ะ ครับ ปกติในดินมันจะมีช่องว่างให้อากาศอยู่ใช่ไหมคะ ครับ ให้รากได้หายใจ แต่พออากาศร้อนจัดๆเนี่ยรากต้องหายใจแรงขึ้น ถ้าเราไปรดน้ำจนดินแฉะโชกเลย น้ำมันจะเข้าไปแทนที่อากาศในช่องว่างพวกนั้นจนหมด อ๋อ ทำให้รากหายใจไม่ออก ใช่ค่ะ เกิดความเครียดได้เหมือนกัน สรุปก็คืออันตรายตอนเที่ยงไม่ใช่ใบไหม้แต่เป็นการเปลืองน้ำทำให้รากช็อก แล้วก็ทำให้รากหายใจไม่ออกค่ะ โอเคครับ แต่เดี๋ยวนะครับ พอฟังมาถึงตรงนี้มันก็ดูมีเหตุผลหมดเลยนะ ห้ามกลางวัน ห้ามกลางคืน แต่ผมไปเจอข้อมูลจากแหล่งหนึ่งที่ชื่อ Garden Myth เขาตั้งคำถามน่าสนใจมาก เขาบอกว่าถ้ากฎพวกนี้มันอันตรายขนาดนั้นจริงๆ แล้วทำไมเกษตรกรในฟาร์มใหญ่ๆ เขาถึงให้น้ำพืชผลกันทั้งวันทั้งคืนผ่านสปริงเกอร์ได้เหรอครับ มันดูย้อนแย้งกันมากเลยอะ เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ แล้วมันก็ชี้ให้เห็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลย นั่นก็คือคำว่าบริบทค่ะ บริบท ใช่ค่ะ สิ่งที่เกษตรกรทำกับสิ่งที่เราทำในสวนหลังบ้าน เป้าหมายกับเงื่อนไขมันต่างกัน อย่างแรกเลยคือวิธีการให้น้ำในฟาร์มใหญ่มักจะใช้ระบบน้ำหยด ซึ่งส่งน้ำไปที่โคนต้นโดยตรง ใบเลยไม่เปื้อก อ๋อ ก็เลยลดความเสี่ยงเรื่องเชื้อราไปได้ ถูกต้องค่ะ อย่างที่สองคือการยอมรับความสูญเสียสำหรับเกษตรกรการเสียผลผลิตไปบ้าง 5-10% อาจจะยอมรับได้ในทางธุรกิจ แต่สำหรับเราการเสียกุหลาบต้นโปรดไป1ต้นคือความสูญเสีย 100% เลยนะคะ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เป็นการบริหารความเสี่ยงที่ต่างกัน แต่ในบทความนั้นเขายังพูดถึงเรื่องเชื้อราด้วยนะครับ เขาบอกว่าโรคบางชนิดอย่างโรคจุดดำบนกุหลาบเนี่ย มันต้องใช้เวลาบนใบที่เปียกนานกว่า 7 ชั่วโมง การที่เราแค่รดน้ำตอนกลางคืน แล้วใบแห้งช้าลงไปสักครึ่งชั่วโมง มันอาจจะไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้น ใช่ค่ะ นั่นคืออีกมุมมองที่น่าคิด ซึ่งมันก็นำไปสู่ความขัดแย้งที่น่าสนใจระหว่างการอนุรักษ์น้ำกับการควบคุมโรค มันขัดแย้งกันยังไงครับ ถ้าเรามองมุมประหยัดน้ำนะคะ การรดน้ำตอนกลางคืนที่อากาศเย็นลมสงบ จะเสียน้ำจากการระเหยน้อยที่สุด แต่ถ้ามองในมุมป้องกันเชื้อรา การรดน้ำตอนเช้าเพื่อให้ใบแห้งเร็วที่สุดกลับดีกว่า อ๋อ มันสวนทางกัน ค่ะ มันเลยกลายเป็นว่าเราต้องเลือกว่าจะให้ความสำคัญกับอะไรมากกว่ากันในสถานการณ์นั้นๆ ฟังดูแล้วซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ เอาล่ะ หลังจากฟังข้อดีข้อเสียมาทั้งหมดแล้ว ถ้าให้สรุปแบบฟันธงเลยสำหรับคนปลูกต้นไม้ทั่วไปอย่างพวกเรา เวลาไหนคือช่วงเวลาทองคือดีที่สุด ปลอดภัยที่สุดครับ ถ้าอิงจากคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ทั่วโลกนะคะคำตอบที่แทบจะเป็นเอกฉันท์เลยก็คือช่วงเช้าตรู่ค่ะ เช้าตรู่ ใช่ค่ะ โดยเฉพาะช่วงเวลาประมาณ5 ถึง 9 โมงเช้าถือเป็น the golden hour ของการรดน้ำต้นไม้เลย ทำไมต้องเป็นช่วงเช้าตรู่ครับ มีข้อดีอะไรที่โดดเด่นขนาดนั้น คือมันมีเหตุผลดีๆ มารวมกันอยู่ในช่วงเวลานี้พอดีเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือเหตุผลทางชีวภาพ มันสอดคล้องกับนาฬิกาชีวิตของพืชพอดี ในตอนเช้าปากใบของพืชจะเริ่มเปิดเพื่อรับคาร์บอนไดออกไซด์ อ๋อ เพื่อจะสังเคราะห์แสง ใช่ค่ะ เหมือนคนเราตื่นนอนมาพร้อมจะดื่มกาแฟกินข้าวเช้า พืชก็พร้อมที่จะดูดน้ำขึ้นไปใช้ประโยชน์ได้ทันทีตลอดทั้งวัน เหมือนเราให้น้ำเขาตอนที่เขากำลังหิวพอดีเลยสินะครับ ใช่เลยค่ะ ข้อ 2 คือช่วยลดการระเหย เพราะอากาศยังเย็นอยู่ เราก็ไม่เสียน้ำไปเปล่าๆข้อ 3 ซึ่งสำคัญมากคือใบแห้งเร็ว แสงแดดอ่อนๆ กับลมในตอนเช้าจะช่วยให้ใบไม้ที่เปียกแห้งเร็วมาก เป็นการตัดวงจรของเชื้อรา ถูกต้องค่ะ แล้วก็มีอีกเกล็ดเล็กๆที่น่าสนใจนะคะ คือการรดน้ำในช่วงที่ยังมีน้ำค้างอยู่ ถือเป็นการรดตอนที่ใบเปียกอยู่แล้ว เลยไม่เป็นการยืดเวลาที่ใบเปียกให้นานขึ้นไปอีก โอ้โห ครบถ้วนทุกมิติเลยสำหรับตอนเช้า ฟังดูเหมือนว่ารดน้ำตอนเช้าคือกฎเหล็กที่ใช้ได้กับทุกอย่างเลย แต่ทีนี้ผมนึกถึงกล้วยไม้ที่บ้านผมนะครับ คือทุกคนแนะนำให้รดหรือพ่นน้ำให้มันตอนเย็นๆ ตกลงว่ามันยังไงกันแน่ครับ หรือว่าที่ผมทำมามันผิดหมดเลย ไม่ผิดเลยค่ะ ที่ทำมานะถูกต้องที่สุดแล้ว และคุณก็ได้สะดุดเข้ากับข้อยกเว้นที่น่าทึ่งที่สุด ที่จะทำให้เราเข้าใจโลกของพืชมากขึ้นไปอีก กล้วยไม้ของคุณคือกลุ่มพืชที่เป็นขบถค่ะ
พวกมันใช้ชีวิตสวนทางกับพืชอื่นโดยสิ้นเชิง เราเรียกพืชกลุ่มนี้ว่าพืชแคม พืชแคมมันคืออะไรครับ CAM ย่อมาจาก Crassulacean Acid Metabolism ค่ะ โอ้โห ชื่อยาวมาก ไม่ต้องจำชื่อเต็มก็ได้ค่ะ แค่เข้าใจคอนเซปต์ของมันก็พอ พืชกลุ่มนี้ส่วนใหญ่วิวัฒนาการตัวเอง เพื่อให้อยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งหรือขาดน้ำอย่างเช่นกระบองเพชรในทะเลทราย หรือกล้วยไม้ที่เกาะอยู่บนต้นไม้สูงๆในป่า ครับ ถ้าพวกมันเปิดปากใบตอนกลางวันที่ร้อนระอุเพื่อหายใจ พวกมันจะคายน้ำออกมาจนหมดแล้วก็ตายในไม่กี่ชั่วโมงค่ะ อะไรนะครับ คือมันทำตรงข้ามกับพืชอื่นหมดเลยแหละครับ เหมือนเป็นพืชไนท์ชิฟที่ทำงานตอนกลางคืน แบบนี้มันเปลี่ยนทุกอย่างเลยสิครับ เปลี่ยนทุกอย่างเลยค่ะ พวกมันฉลาดมาก โดยการปรับตัวให้ปิดปากใบสนิทในตอนกลางวัน เพื่อกักเก็บน้ำแล้วรอจนกลางคืนที่อากาศเย็นและชื้น พวกมันถึงจะเปิดปากใบเพื่อดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ โอ้โห ดังนั้นการรดน้ำหรือพ่นละอองน้ำให้พืชกลุ่มนี้ โดยเฉพาะพวกพืชอิงอาศัยอย่างกล้วยไม้หรือทิแลนเซีย ในช่วงเย็นหรือพลบค่ำจึงมีประสิทธิภาพสูงสุด เพราะเป็นช่วงที่ปากใบของมันเปิดพอดี ใช่เลยค่ะ พร้อมจะดูดซับความชื้นด้วยตรงเลย สุดยอดไปเลย นี่คือการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดที่น่าทึ่งมาก และนอกจากกล้วยไม้ มีพืชอะไรอีกบ้างครับที่อยู่ในกลุ่มนี้ ที่เราคุ้นๆกันดีก็จะมีกระบองเพชรทุกชนิด พืชอวบน้ำต่างๆ ลิ้นมังกร กวักมรกต สับปะรดสีค่ะ อ๋อ พวกนี้เอง แต่ต้องมีข้อควรระวังนิดนึงนะคะสำหรับพืชอวบน้ำที่ปลูกในดินอย่างกระบองเพชร แม้จะเป็นพืช CAM แต่เวลาที่รดอาจไม่สำคัญเท่ากับการระบายน้ำของดิน ครับ ศัตรูตัวฉกาจของมันคือรากเน่า ดังนั้นดินต้องโปร่งแล้วก็แห้งสนิทจริงๆ ก่อนรดครั้งต่อไปค่ะ เข้าใจเลยครับ แสดงว่าเราต้องรู้จักธรรมชาติของพืชที่เราปลูกด้วย ไม่ใช่ใช้กฎเดียวกับทุกต้น เอาล่ะครับ งั้นเรามาลองสรุปประเด็นสำคัญทั้งหมดที่คุยกันวันนี้กันดีกว่าครับสำหรับพืชส่วนใหญ่ในสวน มันก็คือกฎเดิมใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ สรุปง่ายๆแบบนี้ได้เลย ดีที่สุดคือช่วงเช้าตรู่5:59 โมง ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสุดเสี่ยง เสี่ยงที่สุดคือช่วงกลางคืน เพราะเป็นการเปิดปาร์ตี้ให้เชื้อรา ครับ สิ้นเปลืองที่สุดคือช่วงกลางวันแดดจัด เพราะน้ำระเหยเร็วมาก และอาจทำให้รากพืชช็อกได้ และข้อยกเว้นที่สำคัญคือกลุ่มพืชแคม อย่างกล้วยไม้ พืชอวบน้ำที่การรดน้ำช่วงเย็นจะดีกว่าค่ะ และเหมือนจะมีคำแนะนำหลักอีกข้อหนึ่งที่สำคัญเหนือกว่ากฎเกณฑ์เรื่องเวลาทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ และนี่อาจจะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่เราคุยกันมาเลย นั่นคือการสังเกตค่ะ การสังเกต ค่ะเหนือกว่าตารางเวลาใดๆ คือการตอบสนองต่อความต้องการที่แท้จริงของต้นไม้ ก่อนจะรดน้ำทุกครั้งให้ใช้นิ้วของเราเนี่ยแหละค่ะ จิ้มลงไปในดินลึกประมาณ 1-2 นิ้วเพื่อเช็คความชื้น อ๋อ ถ้าดินยังชื้นอยู่ก็ยังต้องรด อย่ารดน้ำตามตารางเวลาที่ตายตัวเด็ดขาด เพราะความต้องการน้ำของพืชมันเปลี่ยนไปเรื่อย ถูกต้องค่ะ นิ้วของเราคือเครื่องวัดความชื้นที่ดีที่สุดในโลกเลยค่ะ ๆ เป็นคำแนะนำที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากครับ สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ไปคบคิดกันต่อไหมครับ ค่ะ จากที่เราคุยกันเรื่องพืช CAM ที่ปรับตัวอย่างสุดขั้วเพื่อความอยู่รอด มันทำให้เราเห็นกลยุทธ์การใช้น้ำที่แตกต่างกันอย่างน่าทึ่ง เลยอยากจะชวนให้ลองคิดต่อนะคะว่า ในอนาคตที่สภาพอากาศโลกเปลี่ยนแปลงไป พื้นที่หลายแห่งอาจจะแห้งแล้งขึ้น เราอาจจะต้องหันมาศึกษา และปลูกพืชที่มีประสิทธิภาพการใช้น้ำสูงอย่างพืช CAM มากขึ้น เพื่อความมั่นคงทางอาหารก็เป็นได้นะคะ ว้าว นั่นเป็นมุมมองที่ลึกซึ้งมากเลยครับ จากคำถามง่ายๆว่ารดน้ำต้นไม้ตอนไหนดี มันพาเราไปไกลถึงเรื่องความมั่นคงทางอาหารในอนาคตได้เลย การเข้าใจวิธีรดน้ำต้นกระบองเพชรอาจเป็นกุญแจสำคัญสำหรับอนาคตของพวกเราก็ได้ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลที่เจาะลึกและเปิดโลกทัศน์ในวันนี้ครับ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ The Debate ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องพื้นๆในการดูแลต้นไม้นะคะ แต่พอลงลึกไปในรายละเอียดแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นหัวข้อที่ถกเถียงกันไม่จบไม่สิ้นเลยในหมู่คนรักต้นไม้ นั่นก็คือเรื่องของศาสตร์แห่งการรดน้ำค่ะ ใช่เลยครับ แค่เรื่องรดน้ำเนี่ยนะ แต่เชื่อไหมครับว่ามันเป็นคำถามโลกแตกจริงๆ คือมันมีรายละเอียด มีความเชื่อ มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่บางทีก็ดูขัดแย้งกันเอง จนทำให้หลายคนสับสน โดยเฉพาะมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มปลูกต้นไม้ก็จะกังวลกันมากเลยว่า เอ๊ะ ที่ทำอยู่เนี่ยมันถูกหรือผิดกันแน่
ถูกต้องเลยค่ะ และคำถามสำคัญที่เราจะมาพยายามหาคำตอบกันในวันนี้ก็คือ การรดน้ำต้นไม้ผิดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงกลางวันที่แดดจัดๆหรือการรดน้ำทิ้งไว้ในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยมันเป็นการกระทำที่อันตรายและอาจจะนำไปสู่การตายของพืชได้จริงหรือไม่คะ หรือว่ามันเป็นแค่ความเชื่อที่ถูกขยายความจนเกินจริงกันไปเอง คือเราอาจจะกังวลมากไปกับเรื่องของเวลาจนมองข้างปัจจัยอื่นที่สำคัญไม่แพ้กันหรืออาจจะสำคัญกว่าด้วยซ้ำไปครับ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าการสนทนาของเราในวันนี้เราจะไม่ได้มานั่งเทียนคุยกันลอยๆตามความรู้สึกนะคะ แต่เราจะอ้างอิงจากข้อมูลทางวิทยาศาสตร์สรีรวิทยาของพืชแล้วก็ประสบการณ์ของผู้เชี่ยวชาญที่ได้รวบรวมมาไว้ เพื่อให้การถกเถียงของเราในวันนี้มีหลักการ และเป็นประโยชน์กับผู้ฟังมากที่สุดค่ะ ครับผม โดยในการพูดคุยกันครั้งนี้ เราจะแบ่งมุมมองกันให้ชัดเจนไปเลย ใช่ค่ะ โดยดิฉันจะขอเป็นตัวแทนนำเสนอหลักฐานที่สนับสนุนแนวคิดที่ว่าเวลาในการรดน้ำเป็นปัจจัยวิกฤต การที่เราเลือกเวลาที่ผิดพลาดนั้น มันสามารถสร้างความเสี่ยงที่จับต้องได้จริงๆ ต่อสุขภาพของพืชค่ะ ส่วนผมจะขอเสนออีกมุมมองหนึ่งนะครับว่า ความกังวลเรื่องเวลาเนี่ยบางทีอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกขยายความเกินจริงไปสักหน่อย และจริงๆแล้วปัจจัยอื่นๆ อย่างเช่น วิธีการรดน้ำหรือชนิดของพืชที่เราปลูกต่างหากที่อาจจะมีความสำคัญมากกว่า การที่เราจะมานั่งยึดติดกับนาฬิกาเพียงอย่างเดียวครับ เป็นการแบ่งฝั่งที่น่าสนใจมากค่ะ งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มเข้าสู่การแถลงจุดยืนของแต่ละฝ่ายกันเลยดีกว่านะคะ ดิฉันขออนุญาตเริ่มก่อนเลยแล้วกันค่ะ เชิญเลยครับ ในมุมมองของดิฉันนะคะ ขอยืนยันจุดยืนหลักเลยว่าการเลือกช่วงเวลาที่ถูกต้องในการรดน้ำเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งยวด และช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่แทบจะไม่มีข้อโต้แย้งในทางวิทยาศาสตร์เลยก็คือ ตอนเช้าตรู่ค่ะ ถ้าจะให้ระบุชัดๆก็คือช่วงประมาณ6 โมงเช้าไปจนถึงสัก8 โมงเช้าทำไมถึงเป็นช่วงเวลานี้คำตอบมันไม่ได้มาจากความเชื่อโบราณเลยค่ะ แต่มาจากความเข้าใจในชีววิทยาของพืชล้วน อันนี้ผมไม่เถียงนะครับว่าตอนเช้าเป็นเวลาที่ดีที่สุด คือถ้าถามว่าเวลาไหนคือเวลาในอุดมคติ ก็ต้องตอบว่าตอนเช้าแหละครับ ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สอดคล้องกับจังหวะชีวิต หรือนาฬิกาชีวภาพของพืชพอดิบพอดีเลย คือพืชเนี่ยเขาเพิ่งจะตื่นจากการพักผ่อนในช่วงกลางคืนกำลังเตรียมตัวที่จะเริ่มกระบวนการที่สำคัญที่สุดของเขา นั่นก็คือการสังเคราะห์ด้วยแสง หรือที่เราเรียกกันง่าย ๆ ว่าการปรุงอาหารนะคะ ทีนี้ปากใบของพืชที่เปรียบเสมือนกับรูขุมขนเล็กๆของเราเนี่ยมันก็จะเริ่มเปิดออกเพื่อรับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศเข้าไปใช้เป็นวัตถุดิบ การที่เราเติมน้ำให้เขาอย่างเต็มที่ตั้งแต่เช้า มันก็เหมือนกับการที่เราเติมน้ำมันให้รถจนเต็มถังก่อนที่จะออกเดินทางไกลนะคะ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดดีครับ พอแดดเริ่มแรงขึ้นในช่วงสายๆหรือตอนกลางวัน พืชก็จะมีความมั่นคง เขามีน้ำสำรองในระบบอย่างเต็มที่ทำให้เขาสามารถคายน้ำผ่านทางปากใบ เพื่อระบายความร้อนหรือลดอุณหภูมิที่ผิวใบของตัวเองได้ตลอดทั้งวัน โดยไม่เกิดภาวะขาดน้ำหรือที่เรียกว่าภาวะเครียดนั่นเองค่ะ นี่คือเหตุผลหลักในเชิงสรีรวิทยาที่ทำให้การรดน้ำตอนเช้ามันมีประสิทธิภาพสูงสุด ทีนี้เราลองมาดูเวลาอื่นกันบ้างนะคะ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่คนกังวลกันมากที่สุด นั่นคือการรดน้ำตอนกลางคืน ข้อมูลทางพยาธิวิทยาพืช หรือศาสตร์ที่ว่าด้วยเรื่องโรคพืชเนี่ยระบุค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะว่านี่เป็นช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดในแง่ของการเกิดโรคเลย อันตรายที่สุดเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ อันตรายที่สุด เพราะอะไร เพราะว่าใบและดินที่เปียกชื้นตลอดทั้งคืน ในสภาวะที่อุณหภูมิต่ำลง แล้วก็ไม่มีแสงแดดมาช่วยให้มันแห้งเลยแม้แต่น้อย มันคือสภาวะที่สมบูรณ์แบบ เป็นเหมือนสวรรค์ให้เชื้อราและแบคทีเรียต่างๆเจริญเติบโตเลยค่ะ โดยเฉพาะเชื้อราที่ก่อให้เกิดโรคพืชส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ เขาต้องการความชื้นที่เกาะอยู่บนผิวใบอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลานานประมาณ 8-12 ชั่วโมง เพื่อให้สปอร์ของมันสามารถงอกแล้วก็แทงทะลุเข้าไปในเนื้อเยื่อของพืชได้สำเร็จ การรดน้ำตอนกลางคืนก็คือการที่เราจัดเตรียมสภาพแวดล้อมแบบนั้นให้มันอย่างพอดิบพอดีเลยค่ะ และยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ความเสี่ยงจากการรดน้ำตอนเที่ยงก็มีเหมือนกัน แม้ว่าความเชื่อเดิมๆที่ว่าหยดน้ำบนใบไม้จะทำหน้าที่เหมือนแว่นขยาย จนทำให้ใบไหม้เนี่ยจะได้รับการพิสูจน์ในภายหลังแล้วว่ามันไม่เป็นความจริงสำหรับพืชส่วนใหญ่ก็ตาม แต่ความเสี่ยงที่แท้จริงมันเกิดขึ้นใต้ดินค่ะ
สิ่งที่เรามองไม่เห็นนั่นคือภาวะช็อกทางอุณหภูมิหรือ thermal shock ที่เกิดขึ้นเมื่อเราเอาน้ำเย็นๆไปรดลงบนดินและระบบรากที่กำลังร้อนจัดจากแดดตอนเที่ยงมันจะทำให้เซลล์รากที่บอบบางเกิดการหดตัวและหยุดทำงานไปชั่วขณะเลยนะคะนอกจากนี้ถ้าเรารดน้ำจนดินแฉะเกินไปน้ำก็จะเข้าไปแทนที่อากาศในดินทำให้รากขาดออกซิเจนกระทันหันในช่วงที่มันต้องการหายใจมากที่สุดเพื่อสู้กับความร้อนสรุปก็คือการรดน้ำให้ถูกเวลาจึงไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่อแต่เป็นกลยุทธ์การป้องกันปัญหาเชิงรุกที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนมากๆค่ะครับฟังจากข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นเหตุผลที่หนักแน่นมากแล้วก็สอดคล้องกับหลักการทางวิทยาศาสตร์จริงๆแต่ผมก็ยังอยากจะขอเสนออีกมุมมองหนึ่งนะครับคือผมเห็นด้วยอย่างยิ่งว่าการรดน้ำตอนเช้าเป็นแนวปฏิบัติที่ดีที่สุดเป็น best practice เลยแต่ผมไม่เชื่อว่าการรดน้ำในเวลาอื่นจะเท่ากับการฆ่าพืชเสมอไปคำนี้มันอาจจะดูรุนแรงไปนิดนึงแล้วก็อาจจะสร้างความกลัวโดยไม่จำเป็นครับแล้วในมุมของคุณคิดว่าความกังวลเหล่านี้มันถูกขยายความเกินจริงไปอย่างไรบ้างคะครับผมเราลองมาดูประเด็นเรื่องเชื้อราจากการรดน้ำตอนกลางคืนกันก่อนประเด็นนี้เป็นประเด็นที่คนกลัวกันมากที่สุดเลยใช่ไหมครับที่บอกว่าใบเปียกข้ามคืน8 ถึง 12 ชั่วโมงคือเงื่อนไขของการเกิดโรคคือมันก็มีงานวิจัยบางชิ้นนะครับที่ชี้ให้เห็นว่าในสภาพแวดล้อมจริงความแตกต่างของระยะเวลาที่ใบจะแห้งสนิทระหว่างการรดน้ำตอนเช้าตรู่มากๆกับการรดน้ำตอนเย็นๆเนี่ยบางทีมันอาจจะต่างกันแค่ประมาณ30 นาทีถึง1 ชั่วโมงเท่านั้นเองซึ่งระยะเวลาสั้นๆแค่นี้อาจจะยังไม่มีผลอย่างมีนัยสำคัญต่อกระบวนการติดเชื้อของเชื้อราบางชนิดที่มันต้องใช้เวลานานมากๆถึง 7-8 ชั่วโมงอย่างเช่นโรคจุดดำในกุหลาบเป็นต้นครับหมายความว่าถ้าเรารดตอนเย็นที่ยังมีลมพัดอยู่บ้างใบก็อาจจะแห้งก่อนที่เชื้อราจะทำงานได้ทันอย่างนั้นเหรอคะมีความเป็นไปได้ครับโดยเฉพาะถ้าเราปลูกในที่ที่อากาศถ่ายเทได้ดีแล้วก็ไม่ได้รดจนเปียกโชกนะครับนอกจากนี้ผมอยากจะชวนตั้งคำถามถึงการปฏิบัติจริงในภาคเกษตรกรรมขนาดใหญ่ด้วยครับลองนึกภาพฟาร์มที่ต้องให้น้ำในพื้นที่หลายร้อยไร่ดูสิครับพวกเขาไม่สามารถจำกัดการให้น้ำทั้งหมดให้อยู่แค่ในช่วงเช้าตรู่ไม่กี่ชั่วโมงได้แน่นอนในทางปฏิบัติซึ่งมันก็แสดงให้เห็นว่าการให้น้ำในเวลาอื่นแม้กระทั่งตอนกลางคืนในบางระบบเนี่ยมันสามารถทำได้ถ้าหากมีการจัดการที่เหมาะสมเช่นการเลือกใช้ระบบน้ำที่เหมาะสมกับพืชและพื้นที่นั้นๆครับและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องข้อยกเว้นทางชีววิทยาครับเราไม่สามารถใช้กฎเดียวกับพืชทุกชนิดบนโลกได้พืชบางกลุ่มอย่างที่เรารู้จักกันดีเช่นพวกกระบองเพชรหรือว่านหางจระเข้ที่นักวิทยาศาสตร์จัดให้อยู่ในกลุ่มพืช CAM เนี่ยนะครับเขามีวิวัฒนาการที่พิเศษมากๆคือเขาจะเปิดปากใบในเวลากลางคืนเพื่อลดการสูญเสียน้ำในตอนกลางวันที่ร้อนจัดดังนั้นการรดน้ำพืชกลุ่มนี้ในช่วงเย็นๆหรือช่วงค่ำๆเนี่ยมันอาจจะสอดคล้องกับชีววิทยาของตัวมันเองมากกว่าการไปรดก่อนเช้าด้วยซ้ำไปครับประเด็นนี้น่าสนใจค่ะดังนั้นการที่เรายึดติดกับกฎเกณฑ์เรื่องเวลาเพียงอย่างเดียวมันอาจจะทำให้เรามองข้ามปัจจัยที่สำคัญกว่าไปได้ครับเช่นการรดน้ำให้ถูกวิธีหรือการทำความเข้าใจความต้องการของพืชแต่ละชนิดที่เราปลูกซึ่งผมมองว่า2 อย่างนี้มีความสำคัญมากกว่าการดูนาฬิกาเพียงอย่างเดียวครับนี่คือจุดยืนของผมอภิปรายหลักกันดีกว่าค่ะเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกที่ค้างกันไว้เลยคือเรื่องความเสี่ยงจากโรคพืชกับการรดน้ำตอนกลางคืนดิฉันยังขอยืนยันนะคะว่าสำหรับคนทั่วไปที่ปลูกพืชในสวนหลังบ้านหรือในกระถางบนระเบียงคอนโดซึ่งมักจะมีความหนาแน่นของต้นไม้ค่อนข้างสูงและการระบายอากาศก็อาจจะไม่ได้ดีเท่ากับไร่นาโล่งๆกว้างๆการที่ใบพืชเปียกชื้นข้ามคืนเนี่ยมันคือการสร้างสภาวะที่เอื้อต่อการเกิดโรคโดยตรงเลยค่ะนอกจากเชื้อราแล้วความชื้นในเวลากลางคืนยังดึงดูดศัตรูพืชอย่างพวกหอยทากได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะการแนะนำให้คนส่วนใหญ่รดน้ำตอนเช้าจึงเป็นเหมือนการให้แนวทางปฏิบัติที่ปลอดภัยที่สุดลดความเสี่ยงได้มากที่สุดสำหรับคนส่วนใหญ่ค่ะผมเข้าใจประเด็นนั้นดีเลยครับเรื่องความเสี่ยงแต่ผมมองว่านั่นอาจจะเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุไปสักหน่อยคือถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าตัวปัญหาหลักคือใบเปียกทำไมเราไม่เปลี่ยนวิธีการรดน้ำไปเลยล่ะครับแทนที่เราจะไปยึดติดกับเวลาเราก็แค่หันมาใส่ใจกับการรดน้ำที่โคนต้นโดยตรงเพื่อไม่ให้ใบเปียกไม่ว่าคุณจะใช้สายยางค่อยๆรดไปที่ดินหรือจะลงทุนใช้ระบบน้ำหยดก็ตามทีถ้าเราทำแบบนี้ได้ต่อให้ในบางวันที่คุณไม่ว่างตอนเช้าจริงๆแล้วจำเป็นต้องรดตอนกลางคืนความเสี่ยงเรื่องโรคทางใบมันก็จะลดลงไปมหาศาลเลยนะครับ
มันทำให้เรามีความยืดหยุ่นในการดูแลต้นไม้มากขึ้นเยอะเลยโดยเฉพาะกับคนเมืองที่มีไลฟ์สไตล์ที่อาจจะไม่สะดวกตื่นมารดน้ำตอนเช้าจริงๆครับแต่ดิฉันคิดว่านั่นเป็นเรื่องในอุดมคติเกินไปหน่อยนะคะสำหรับคนส่วนใหญ่ที่มีต้นไม้ไม่กี่กระถางการรดน้ำด้วยบัวรดน้ำหรือสายยางแบบฉีดพ่นเนี่ยมันคือวิธีที่สะดวกรวดเร็วและง่ายที่สุดแล้วการจะให้ทุกคนไปลงทุนเปลี่ยนเป็นระบบน้ำหยดหรือต้องมาค่อยๆบรรจงรดที่โคนทีละต้นมันอาจจะไม่ใช่ทางออกที่ทำได้จริงในชีวิตประจำวันของทุกคนค่ะการปรับพฤติกรรมง่ายๆที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยอย่างเรื่องเวลาจึงเป็นคำแนะนำที่สมเหตุสมผลและครอบคลุมคนส่วนใหญ่ได้ดีกว่าในทางปฏิบัติค่ะจุดนี้ผมมองต่างออกไปนิดหน่อยนะครับผมว่าการให้ความรู้เรื่องวิธีการที่ถูกต้องเนี่ยมันสำคัญกว่าการไปตั้งกฎเรื่องเวลาที่ตายตัวนะคือแทนที่จะบอกแค่ว่าห้ามรดตอนกลางคืนเราควรจะสอนให้คนเข้าใจว่าทำไมใบเปียกถึงไม่ดีและแนะนำให้เขาพยายามเล็งสายยางหรือบัวรดน้ำไปที่โคนต้นให้มากที่สุดถึงจะใช้อุปกรณ์ธรรมดามันก็สามารถทำได้นะครับอาจจะไม่ 100% แต่ก็ดีกว่าการฉีดพ่นไปทั่วการทำแบบนี้มันสร้างความเข้าใจที่ยั่งยืนกว่าเพราะเมื่อคนปลูกเขาเข้าใจหลักการแล้วเขาก็จะสามารถปรับใช้ได้เองแม้วันไหนจำเป็นต้องรดตอนกลางคืนเขาก็จะรู้ว่าต้องระวังเป็นพิเศษนะอย่าให้ใบเปียกนะมันคือการ travel power หรือการให้อำนาจในการตัดสินใจกับคนปลูกไม่ใช่การสร้างข้อจำกัดให้เขานะครับก็เป็นอีกมุมมองที่น่าคิดค่ะแต่ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดีถ้าเขาทำได้ไม่ดีพอใช่ไหมคะทีนี้ขอขยับไปที่ประเด็นที่2กันบ้างเรื่องผลกระทบทางสรีรวิทยาของการรดน้ำตอนเที่ยงที่ดิฉันได้พูดถึงอันตราย2อย่างคือ 1. ภาวะช็อกทางอุณหภูมิที่ทำให้รากหยุดทำงานชั่วคราวและ 2. การที่รากขาดออกซิเจนเฉียบพลันเพราะน้ำเข้าไปแทนที่อากาศในดินในช่วงที่รากกำลังหายใจอย่างหนักเพื่อสู้กับความร้อนนี่คือความเครียดทางสรีรวิทยาที่เกิดขึ้นจริงๆและทำให้พืชอ่อนแอลงได้นะคะครับผมยอมรับความเป็นไปได้ในทางทฤษฎีนะครับแต่ผมก็ยังสงสัยว่าในทางปฏิบัติจริงเนี่ยผลกระทบมันจะรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอครับคือธรรมชาติน้ำที่เราเทลงไปบนดินมันจะเกิดการแลกเปลี่ยนอุณหภูมิกับมวลดินรอบๆได้ค่อนข้างเร็วนะครับผลกระทบจากอุณหภูมิที่ต่างกันอาจจะเกิดขึ้นแค่ชั่วครู่และอาจจะไม่รุนแรงเท่าที่เรากังวลก็ได้ส่วนประเด็นเรื่องการขาดออกซิเจนเนี่ยอันนี้ชัดเจนเลยครับว่ามันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรารดน้ำมากเกินไปจนดินแฉะซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอยู่แล้วไม่ว่าจะรดเวลาไหนก็ตามถูกไหมคะก็จริงครับการรดน้ำมากไปไม่ดีอยู่แล้วใช่ครับทีนี้ผมอยากให้ลองนึกภาพตามอีกแบบหนึ่งถ้าคุณกลับมาถึงบ้านตอนบ่าย3 โมงแล้วเห็นต้นกุหลาบที่คุณรักมากกำลังเหี่ยวคอตกใบทั้งหมดห้อยลงมาเพราะขาดน้ำอย่างรุนแรงคุณจะเลือกที่จะปล่อยให้มันอยู่ในภาวะเครียดแบบนั้นต่อไปอีกหลายชั่วโมงจนถึงเช้าพรุ่งนี้จริงๆหรือครับการที่เราให้น้ำในปริมาณที่เหมาะสมเพื่อช่วยพยุงอาการในตอนนั้นผมเชื่อว่าอาจจะสร้างความเสียหายน้อยกว่าการปล่อยให้เซลล์ของพืชเสียหายอย่างถาวรจากการขาดน้ำไปเวลานานๆก็ได้นะครับมันคือการชั่งน้ำหนักระหว่างความเสี่ยงครับนั่นอาจจะจริงในสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะการช่วยชีวิตพืชย่อมมีความสำคัญกว่าแต่เรากำลังพูดถึงแนวปฏิบัติที่ดีที่สุดในสถานการณ์ปกติทั่วไปและที่สำคัญเราจะลืมเรื่องประสิทธิภาพไปไม่ได้เลยค่ะการรดน้ำตอนเที่ยงวันแดดจัดๆคือการสิ้นเปลืองทรัพยากรน้ำแบบสุดๆเลยนะคะมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่ชี้ว่าน้ำอาจจะระเหยหายไปในอากาศได้ถึงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวก่อนที่มันจะทันได้ซึมลงไปถึงรากของพืชด้วยซ้ำในยุคที่น้ำเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆการแนะนำให้คนรดน้ำแบบนี้ดิฉันว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมควรอย่างยิ่งการรดน้ำตอนเช้าที่อัตราการระเหยต่ำที่สุดจึงไม่ใช่แค่ดีต่อพืชแต่ยังดีต่อสิ่งแวดล้อมและกระเป๋าเงินของเราด้วยค่ะฟังดูแล้วเหมือนการอภิปรายของเราทั้งหมดนี้มันกำลังชี้ไปที่ประเด็นที่3ซึ่งอาจจะเป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้เลยก็ได้นะคะคือเราจะยึดตามกฎที่ตั้งไว้หรือเราควรจะเรียนรู้ที่จะอ่านต้นไม้ของเรากันแน่ใช่เลยครับนั่นคือสิ่งที่ผมพยายามจะสื่อมาโดยตลอดเลยครับเราไม่สามารถใช้กฎข้อเดียวกับพืชทุกชนิดทุกสภาพแวดล้อมได้พืช C3 C4 และพืชกลุ่มแคมที่ผมยกตัวอย่างไปตอนต้นมันมีความต้องการและพฤติกรรมที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงการดูแลต้นไม้ที่ดีที่สุดคือการสังเกตอาการของมันโดยตรงครับเดินไปดูมันสัมผัสดินดูว่ายังชื้นอยู่ไหมใบมันเริ่มเหี่ยวหรือยังและที่สำคัญคือต้องทำความเข้าใจธรรมชาติของพืชที่เราปลูกให้ดีที่สุดการบอกว่าต้องรดน้ำตอนเช้าเท่านั้นอาจจะทำให้มือใหม่ที่เห็นต้นไม้กำลังจะตายในตอนบ่ายไม่กล้าให้น้ำเพราะกลัวว่าจะทำผิดกฎซึ่งนั่นอาจจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เลวร้ายกว่าเดิมก็ได้นะครับ
การเรียนรู้ที่จะตอบสนองต่อความต้องการของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ตรงหน้า คือทักษะที่สำคัญที่สุดของคนปลูกต้นไม้ครับจุดนี้ดิฉันเห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ ว่าการสังเกตคือเป้าหมายสูงสุดของการเป็นนักปลูกเลี้ยงที่ดี แต่ดิฉันมองว่าสำหรับผู้เริ่มต้นหรือคนส่วนใหญ่กฎเกณฑ์พื้นฐานที่ปลอดภัยมันคือรากฐานที่จำเป็นก่อนคุณจะสามารถเรียนรู้ที่จะสังเกตได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะคุณจะเรียนรู้ที่จะอ่านอาการของต้นไม้ได้ยังไงถ้ามันตายไปซะก่อนเพราะโรคราที่คุณสร้างขึ้นมาเองจากการรดน้ำตอนกลางคืนโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการแนะนำให้รดน้ำตอนเช้ามันเหมือนกับการให้เกราะป้องกันหรือเป็นค่าเริ่มต้นที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับคนส่วนใหญ่มันช่วยลดความเสี่ยงได้เกือบทุกด้านเลยพอคนปลูกเริ่มมีประสบการณ์มากขึ้นแล้วเขาก็จะเริ่มเข้าใจเองว่าเมื่อไหร่ที่ควรจะแหกกฎเมื่อไหร่ที่ควรจะยืดหยุ่นแต่สำหรับจุดเริ่มต้นดิฉันว่ากฎที่พิสูจน์แล้วทางวิทยาศาสตร์ย่อมดีกว่าการปล่อยให้ไปลองผิดลองถูกด้วยตัวเองค่ะกฎเหล็กมันส่งเสริมให้คนทำตามโดยที่ไม่จำเป็นต้องเข้าใจเหตุผลพอไปเจอสถานการณ์ที่ไม่ตรงตามตำราก็จะไปไม่เป็นเลยผมเชื่อว่าการสอนให้คนเข้าใจหลักการที่อยู่เบื้องหลังมากกว่าคือทำไมตอนเช้าถึงดีทำไมตอนกลางคืนถึงเสี่ยงมันจะเป็นการสร้างผู้ปลูกเลี้ยงที่เก่งและสามารถปรับตัวได้ดีกว่าในระยะยาวการมีกฎมันอาจจะปลอดภัยในตอนแรกก็จริงแต่ก็อาจจะขัดขวางการเรียนรู้ที่แท้จริงได้เหมือนกันนะครับค่ะก็เป็น2มุมมองที่ต่างกันอย่างชัดเจนแต่ก็มีเหตุผลที่ดีทั้งคู่เลยนะคะมาถึงช่วงท้ายนี้เรามาลองสรุปจุดยืนของแต่ละคนอีกครั้งหลังจากที่ได้ฟังการอภิปรายกันมาทั้งหมดแล้วนะคะในส่วนของดิฉันจากข้อมูลทั้งหมดที่ได้นำเสนอไปดิฉันยังคงยืนยันในมุมมองที่ว่าการรดน้ำในช่วงเช้าตรู่ยังคงเป็นแนวทางปฏิบัติที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับคนรักต้นไม้ส่วนใหญ่ค่ะมันสอดคล้องกับนาฬิกาชีวภาพของพืชช่วยให้พืชพร้อมรับมือกับความท้าทายของวันใหม่และที่สำคัญที่สุดคือเป็นกลยุทธ์การป้องกันปัญหาเชิงรุกที่ช่วยลดความเสี่ยงจากโรคได้อย่างชัดเจนและจับต้องได้การรดน้ำผิดเวลาโดยเฉพาะตอนกลางคืนจึงยังคงเป็นความเสี่ยงที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับคนรักต้นไม้ส่วนใหญ่ค่ะครับในขณะที่ผมเห็นด้วยเต็มที่เลยนะครับว่าช่วงเช้าเป็นเวลาในอุดมคติแต่ผมก็ยังเชื่อว่าการสรุปว่าการรดน้ำผิดเวลาเป็นเรื่องเลวร้ายเสมอไปนั้นเป็นการมองปัญหาที่ง่ายเกินไปปัจจัยอย่างวิธีการรดน้ำให้ถูกจุดไม่ว่าจะเป็นการรดที่โคนต้นการใช้ระบบที่เหมาะสมการดูแลให้ดินมีการระบายน้ำที่ดีและความเข้าใจในชีววิทยาของพืชแต่ละชนิดมีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเรื่องของเวลาเลยครับการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์และสังเกตความต้องการที่แท้จริงของพืชคือหัวใจของการดูแลสิ่งมีชีวิตไม่ใช่การทำตามกฎอย่างเคร่งครัดโดยไม่ตั้งคำถามครับการแลกเปลี่ยนมุมมองของเราในวันนี้ก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะคะว่าเรื่องที่ดูเหมือนจะง่ายๆอย่างการรดน้ำเนี่ยแท้จริงแล้วมันมีความซับซ้อนทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจซ่อนอยู่มากมายเลยการได้พิจารณาข้อมูลจากหลายๆแง่มุมจะช่วยให้เราตัดสินใจดูแลต้นไม้ที่เรารักได้ดียิ่งขึ้นอย่างแน่นอนค่ะถูกต้องเลยครับมันไม่มีคำตอบเดียวที่ถูกต้องสำหรับทุกต้นไม้ทุกคนหรือทุกสถานการณ์หวังว่าการสนทนาของเราในวันนี้จะช่วยกระตุ้นให้ผู้ฟังทุกท่านได้กลับไปสังเกตต้นไม้ของตัวเองมากขึ้นและลองพิจารณาดูว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่มันเหมาะสมกับต้นไม้ของเราแล้วหรือยังและจริงๆมันยังมีอีกหลายมิตินะครับที่น่าสนใจให้เราไปค้นหาเพิ่มเติมจากข้อมูลที่เรามีไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพของน้ำหรือชนิดของดินซึ่งปัจจัยเหล่านี้ล้วนมีผลต่อการรดน้ำทั้งสิ้นเลยครับ